อารมณ์สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ทางบูธที่พักรักเจ็ดทุ่งหอได้มาตั้งบูธอยู่ที่โคชิโนะก็จะงานไกลไปไกลมาจะเรื่องมาเรียนวันนี้มาจูงมาซึ่งดีตั้งใจมาดูที่นี่เรื่องน้ำจากที่พักทำสบายดีแล้วนะครับสบายดีเช็คความทุกคนอย่างไรกินดีการพบกันระหว่างทางต้องดูวัดบ้านน้ำไผ่ในดวงใจพบกับบ้านเฉลียนแม่เดียจะชอบมีที่ไว้ให้ได้ดีพอทุกคนจะได้นะคนเรานะเราเชื่อในคนไทยอะไรได้แต่ว่าที่สำคัญมากที่มาพอดีเราไม่ได้เจอที่จะสนุกนะครับ
ได้มาทุกชุดนะครับเรียนวันเดียวที่ในเพจไทย ข้อมูลรายละเอียดเพราะว่าเขามีทีมงานของเราได้เดินทางมาจากประเทศไทยหลายเลยเนาะที่ว่าประเทศไทยอยู่ที่อยู่เบื้องซ้ายพบกับเหลือตัวสถาบันการเงินจำปาลาวอยู่เบื้องขวาคูดิซ่าเหลือตัวเมืองปักกูเรื่องการลงน้ำหลักงานแค่ขั้นกระทรวงที่ยิงขาดเขาบอกเอาเนาะการลงน้ำหลักก็เป็นบริษัทเบียร์ลาวที่เราจำกัดจะผลิตน้ำทุกๆตอนนั้นเป็นทุกปีเนาะคือเป็นบริษัทเบียร์ลาวจำกัดอันนี้ที่ว่าบุคคล10 ปีเนาะจากนั้นจะมีบรรดาธนาคารสถาบันการเงินบริษัทต่างๆเราจะได้อุปถัมภ์ทางนี้จะมีไล่ๆบริษัทเนาะตั้งบอร์ดสามารถจะก
เล่เดา